ต้อนรับกลับมาสู่รายการเหนือชั้นพันแปลกครับเรามาถึงช่วงที่เราจะได้ไปต่างประเทศกันกับช่วงเหนือชั้นรอบโลกและคุณเจครับ对啊对啊เฮ้ย对就是什么语言นี่เป็นภาษาอะไรเนี่ย ภาษาจีน ภาษาจีน ครับ เป็นเพราะว่า我刚刚从台湾回来เพิ่งกลับมาจากไต้หวันนะครับสาวสวยเยอะมากอันนี้แน่นอนประเทศไต้หวันเป็นประเทศที่มีนะครับมีอะไรประชากรที่น่าดูครับเราไปดูสาวไต้หวันกันครับบรรยากาศบนถนนของกรุงไทเปยามค่ำคืนเต็มไปด้วยสาวสวยแต่งตัวเซ็กซี่นั่งอยู่ในตู้กระจกที่ประดับประดาด้วยแสงไฟหลากสีย่อย่อย่อสงสัยจังเลยพวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่นะ一共有几位啊？有你跟2位小姐，两位是轮班的吗？对，我是中班的，中班的时候几点到几点4点到12点，哦，你是10点4点到12点，哦4点到12点ตอนนี้เป็น4 โมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืน然后呢有12点到9点吗？没有，就早班的是8点到4点，然后8点到4点อ๋อที่有2班对2班ก็ที่นี่บางที่ก็เปิดตลอด24 ชั่วโมงนะครับแต่ที่นี่เปิด8 โมงเช้าถึง4 โมงแล้วเขาจะเปลี่ยนกะนะครับแล้วน้องยายาจะเข้ามา4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน然后你卖的怎么样一天大概多少钱啊一天多少钱？7、8千吧，要看生意怎样。7、8千อ่ะเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาสามารถขายได้ประมาณ7-8 พันเหรียญไต้หวันก็น่าจะประมาณ 9,000 บาทนะครับ 9,000 หรือ10,000ต่อ1วันที่เขาสามารถขายได้แล้ว你的衣服都是自己买的或者老板买的自己的衣服แล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่อยู่นี่เป็นเขาซื้อเองก็ต้องเป็นบุคลิกของเขาที่จะสามารถซื้อออกได้โอ้แม่เจ้าสาวน้อยยาคนนี้เธอมีรายได้ถึงวันละ 8,000 เหรียญอยากรู้ไหมครับว่าเธอขายอะไรเดี๋ยวก่อนครับคุณเจคุณไปอยู่ที่นั่นท่ามกลางสาวๆที่ยืนอยู่ข้างถนนมีรถขับไปมาอยู่ในห้องกระจกอะไรของคุณเนี่ยแต่สวยนะเห็นหน้าตาสวยหน้าตาหุ่นดีด้วยแต่งตัวดีด้วยน้องคนนั้นเขาชื่อยายาแล้วรายได้ประมาณมันจะเฉลี่ยประมาณ 7-8 พันเหรียญไต้หวัน อย่างนี้เลยเหรอคุณไปใกล้ชิดน้องเขาอย่างนี้เลยเหรอครับดูแบบนี้แล้วคุณไปถามเรื่องส่วนตัวเขาขายได้เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเสื้อผ้านะเขาซื้อเองแบบแต่งตัวแต่เห็นเขาเรียบร้อยมากเลยนะเขาบอกว่าพอเลิกงานปุ๊บกลับบ้านดูโทรทัศน์อ่านหนังสือนอนแล้วถ้าเขาเดินไปที่รถเขาเป็นเด็กดีเหรอครับเด็กดีคิดว่าคุณพ่อแล้วแต่งตัวอย่างนี้มาจะทำอะไรล่ะครับมาขายอะไรเนี่ยทำไมมาแต่งตัวอย่างนี้แล้วก็อยู่แต่ฮิตมากเลยนะตอนนี้เขาถือว่าเขาจะตอบสนองความต้องการของตลาดในยุคใหม่ครับความต้องการของตลาดเลยนะคุณเจ้ความต้องการของตลาดในไต้หวันเราเห็นในเมืองไทยตอนนี้ตลาดมันไปกันใหญ่แล้วแต่เขาคิดว่าเราจะทำยังไงให้สามารถขายได้อย่างต่อเนื่องเฮ้ยผมว่ามันเรื่องที่ผิดศีลธรรมมากนะคุณมาพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะมาพูดนะขายเขยอะไรความต้องการของตลาดก็ที่จะแต่งตัวแบบนี้ตอนนี้เขาสามารถเจาะตลาดใหม่ครับโอ้ไปกันใหญ่ละอันนี้ขายอะไรเลยดีกว่าคุณเฉลยเลยดีกว่าเนี่ยคุณพูดมาอย่างนี้เนี่ยลองดูครับนี่เป็นมิสเตอร์ลิน你在这里卖什么卖槟榔槟榔就是หมากนี่ที่นี่เป็นร้านขายหมากนะครับ所以这是2种的这是白花这是白花这是叶子อันนี้เขาเรียกว่าเย่จืนี่เป็นชนิดหนึ่งที่แบบล้วนๆเราจะเห็นข้างในก็มีใบห้วยสีขาวที่พี่เขาบอกเมื่อกี้แล้วอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งก็จะเห็นว่าข้างในเดี๋ยวหยิบไปข้างในก็จะเป็นสีแดงนะครับเขาเรียกว่าผงห้วยตรงนี้เขาเรียกว่าเหลาห้วยเขาจะตัดตรงนี้ออกปุ๊บแล้วก็หั่นมันกลายเป็นอย่างนี้เลยเขาบอกว่านี่รสชาติของนี้มันจะออกเผ็ดคมๆหน่อยเราจะเสริมรสชาติของตัวนี้ไป我看着很奇怪，如果在泰国的话，吃槟榔不是那个很年轻的人跟这个一样，你为什么有那么很漂亮的小姐卖槟榔啊？因为我们这边大部分都是卡车的，还有一般
中老都有， อืม 都有在吃槟榔。 ก็ผมบอกว่านี่แปลกมากเลยถ้าเราอยู่ครับอยู่ประเทศไทย คนที่ชอบกินหมาก อาจจะเป็นคนที่มีอายุหน่อย แต่ทีนี้เราถามว่าเอ๊ะทำไมถึงมีคนสวยๆมาขายอย่างนี้เขาบอกว่าคนที่มากินส่วนใหญ่ก็มีทุกอย่างอาจจะเป็นคนมีอายุก็ได้ แต่คนส่วนใหญ่อาจจะเป็นวัยรุ่นหรือคนขับรถทั่วไปเขาจะมาจอดตรงนี้แล้วก็ซื้อไปเลย 就是我们的品质啊也有关系，客人吃的我们槟榔的品质也有关系， เยอะกว่าเชีย 小姐也有关系啊。ก็ถามว่านี่เห็นเยอะมากอย่างนี้ที่จะขายหมาก เพราะฉะนั้นจะใช้อะไรจะใช้ปัจจัยอะไรบ้างหรือในการวัดหรือดูว่าอันไหนดีกว่ากันเขาบอกว่าหนึ่งจะดูที่ตัวหมากเองแล้ววิธีการทำแล้วอาจจะมีสูตรพิเศษที่เขาใช้อยู่ แล้วปัจจัยอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นหน้าตาของผู้หญิงที่ขาย ตอนนี้เราอยู่กับน้องยายาที่ขายหมากนะครับเราจะดูว่ามันเป็นยังไงบ้างที่จะเข้ามาทำแบบนี้นะครับ好的所以你现在怎么做的叶子就是要先擦灰，涂那个白灰， ก็จะเปิดใบไม้อย่างนี้แล้วก็เอาใบกล้วยที่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ทา然后再卷起来，折起来，然后要 แล้วก็ 卷起来， พับแล้วก็หมุนเข้าไปโอ้ 然后再把鸡呀塞进去就好了。 แล้วก็ใส่ข้างในเลยนะครับ有没有很麻烦的客人吗有的很麻烦。ถามเขาว่าเคยมีแบบลูกค้าที่แบบแย่มากเลยมั้ยหรือยุ่งมาก麻烦的客人怎么样就会一直叫你跑来跑去的就也要因为我们他是客人啊所以没办法所以你要好好的说好好的说客人最大ใช่เขาบอกว่า customer is king คือลูกค้าก็เป็นพระเจ้าเขาก็ต้องทำตามที่ลูกค้าต้องการถึงขายแต่ถ้ามากกว่านั้นเขาไม่ทำเด็ดขาดเขาถือว่าที่นี่เป็นแค่การขายสินค้าซึ่งเป็นการขายหมากแบบนี้ โถคุณเจ เห็นไหม หายคล่องใจแล้วคุณ แล้วลดราคาด้วย ขายหมากนี่เอง เขาบอกว่า คนไต้หวันชอบเคี้ยวหมากกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ ชอบมากๆเลยนะครับขนาดคนขับรถของเราเราอยู่กับเขาประมาณ5 วัน ครับ เคี้ยวพุยออก เคี้ยวตลอดเลย แล้วก็คายออกพอคายออกเสร็จปุ๊บไม่ถึงนาที2 นาทีเคี้ยวเอง เป็นค่าแฟชั่นป่ะมันเป็นแฟชั่นป่ะหรือยังไง คิดว่านะเขาเรียกถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า habit เขาติดนิสัย แต่ habit นี้น่าสนใจมากเลย ถ้าเป็นคนไทย ครับ คนไทยชอบเคี้ยวหมากใช่ไหมครับ ถูก อาจจะเป็นคนมีอายุหน่อย แต่คิดว่าเขาเคี้ยวเพราะอะไร เคี้ยวขี้เกียจแปรงฟันบ้าง เป็นไปได้แต่อาจจะเป็นทั้งแบบความรู้สึกที่มีในปากแล้วการเคี้ยวอะไรเหมือนสูบบุหรี่ ครับ แต่ผมสังเกต เพราะว่านี่เป็นรุ่นเก่าที่จะกินแบบนี้ แต่ที่บอกว่าเขาสามารถเจาะตลาดใหม่ เราเห็นว่าการสร้างนิสัยแบบนี้ ทุกวันเขาจะมาขับรถเห็นรถสีแดงเมื่อกี้ที่เป็นคันสุดท้าย ครับ เขาบอกว่าเป็นลูกค้าประจำเขารู้จักกันเขารู้จักชื่ออะไรเขาจะเรียกชื่อกันได้พอจอดเป็น ปั๊บ กิจวัตรประจำวันเขาจะจอดรถคุยกับสาวจอดแจ๊ะอะไรคุยกันเฮฮากัน ซื้อหมาก เคี้ยวไปเลยเคี้ยวไปด้วยคุยไปด้วย แล้วก็ไป แล้วก็ไปเลย อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัว ซึ่งหมากประเภทนี้ในเมืองไทยยังไม่มีขายนะครับ ผู้ประกอบการท่านใดสนใจก็สามารถที่จะไปติดต่อทางไต้หวันได้นะ ไต้ ซื้อ หวัน สูตร ค ก รับ ลับเข้ามา แล้วมีวิธีการขายแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เป็นการสร้างสรรค์ในเรื่องของการตลาดอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับและต้องขอบคุณครับลีลาวดีฮอลิเดย์ที่เอื้อเฟื้อการเดินทางไปถ่ายทำที่ประเทศไต้หวันครับสัปดาห์หน้าอะไร สัปดาห์หน้ามีอะไร สัปดาห์หน้ามันน่ากลัวนิดหนึ่ง ออกแนวน่ากลัวเลย ดอกแนวนะ ยังไม่บอกว่าไปที่ไหนนะ ไม่บอกที่ไหน sekarang saya belum mau kasih tahu ใครฟังคำนี้ออกก็คงจะทราบว่าคือประเทศอะไร แต่เราไม่เฉลยต้องติดตามสัปดาห์หน้านะครับกับเหนือชั้นรอบโลกกับคุณเจนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ